สวัสดีครับทุกคนครับผมบอสเกียรติครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าเป็นผลงานร่วมระหว่างผมกับคุณสิ่งนี้คือรูปปั้นใช้คำว่ารูปปั้นปะสเกลเจอร์เหรอมันคืออะไรงานประติมากรรมนี่เป็นงานประติมากรรมพระพิฆเนศที่ผมกับออฟร่วมกันออกแบบขึ้นมาได้เป็นพระองค์ท่านเลยพี่บอสดูเป็นคนที่ทดลองใช่ไหมมีเหตุและผลวิทยาศาสตร์แต่ทำไมดีถึงมาทำโมเดลพระพิฆเนศแบบนี้นั่นดิมันต้องย้อนไปไกลเลยย้อนไปถึงโมเดลนี้เลยนะนี่มีโมเดลสิงโตขาวตัวหนึ่งก็คือว่าครั้งหนึ่งผมไปอยู่เชียงใหม่และหนึ่งในที่ผมไปคือบ้านถวายแล้วผมก็ไปเจออาจารย์คนหนึ่งเขาเป็นคราฟต์แมนตัวเทพแล้วเขาก็พาผมชมผลงานของเขาและหนึ่งในที่เขาพาผมไปก็คือเขาพาผมไปให้รู้จักกับองค์พระพิฆเนศเพราะว่าเขาเป็นคนที่บูชาพระพิฆเนศอยู่แล้วอาจารย์คนเนี้ยเขาถึงกับมีรูปปั้นและประติมากรรมพระพิฆเนศคือเยอะมากในสถานที่ของเขาแล้วเขาก็ใช้คำว่าดูดวงให้กับผมมั้งโดยผ่านวันเดือนปีเกิดแล้วก็หน้าที่การงานต่างๆของผมหลังจากที่เขาดูทั้งหมดเสร็จเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยองค์ที่เข้ากับผมเนี่ยคือองค์เฮรัมพะคณปติคือองค์นี้เลยองค์นี้ เขาบอกว่าเป็นพระพิฆเนศองค์ที่มีความสเปเชียลอยู่เพราะเป็นองค์ที่นิชมากคนที่จะดวงที่จะเหมาะสมกับการบูชาปางเนี้ยน้อยมากเพราะว่าขั้นที่หนึ่งเลยคุณต้องเป็นคนที่แบบเป็นเหมือนผู้นำถ้าเป็นยุคนี้ก็คือเป็นเจ้าของบริษัทนะเราเป็นผู้นำคนองค์กรอะไรอย่างเงี้ยและอีกอันหนึ่งที่ต้องมีก็คือคุณต้องเป็นคนที่แบบหลากความสามารถมากๆเป็นเทพแห่งเป็ดทำได้หลายๆอย่างจึงเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงดวงเหมาะกับองค์นี้พอดีเพราะผมเป็นทั้งสองอย่างนี้แล้วผมก็ถามว่าอาจารย์ครับเข้าใจแล้วว่าผมเหมาะกับดวงปางนี้แล้วผมจะซื้อได้ที่ไหนครับอาจารย์ก็บอกว่าสั่งกับเขาได้ แต่ว่าด้วยความที่องค์นี้พิเศษต้องสั่งสร้างขึ้นมาใหม่สั่งคราฟต์แมนเคาะไม้ขึ้นมาใหม่เลยคืออาจารย์คนนี้เขาเป็นใครอธิบายหน่อยเป็นช่างประติมากรรมที่ทำงานจากไม้แล้วเขาทำมาเนี่ยน่าจะ 30-40 ปีแล้วแหละเขาทำแล้วเขาก็เป็นอาจารย์สอนลูกศิษย์ด้วยเขามีลูกศิษย์เป็น100 คนหลังจากที่เขาบอกว่าสั่งทำได้แล้วยังไงต่อผมก็บอกขอดูแบบหน่อยว่าที่สั่งทำออกมาหน้าตาจะประมาณไหนก็เปิดรูปให้ดูผมก็มันก็โอเคนะแต่ผมคิดว่ามันไปได้มากกว่านี้อีกแล้วบวกกับความที่ว่าผมยังไม่ได้เชื่อเขาไงอยู่ๆผมจะไปเชื่อเขาได้ยังไงอยู่เขาบอกผมเหมาะกันนี่เหรอผมยังไม่เชื่อผมขอกลับไปทดลองอะไรดูก่อนแล้วกันนะครับอาจารย์เขาบอกว่าโอเคนะถ้าใครอยากทดลองนะลองเอาสิงโตสีขาวนะไปวางไว้ตรงที่ทำงาน นะบอสเอาสิงโตสีขาววางที่โต๊ะทำงานแล้วดูว่าการงานและดวงชะตาดีขึ้นไหมผมกลับมาผมก็นี่สั่งพิมพ์เลยแล้วผมก็เอามาวางช่วงนั้นการงานผมติดขัดจริงวางปุ๊บเฮ้ยมันดีขึ้นจริงอาจารย์บอกว่าสิงโตขาวที่มันจะไปข่มไอ้พวกคนที่มันให้ร้ายเราทำให้เราแบบว่าทำงานได้ไม่ราบรื่นประมาณนี้ก็ฟังดูแล้วเฮ้ย make sense ว่ะผมก็เลยปิ้นขึ้นมานี่ไงแล้วก็วางแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันดีขึ้นจริงถามว่าผมพิสูจน์ได้ไหมผมมี KPI อะไรไหมไม่มีทั้งหมดนี่เป็นอารมณ์ล้วนๆแต่มันก็มากเพียงพอที่จะทำให้ผมโทรหาออฟแล้วกันวันนั้นรับปั้นทีดีป่ะเอางี้นะอันนี้คือบีฟคือเป็นสแตชูนะร่างกายเป็นคนนะแต่หัวเนี่ยเป็นช้างแล้วก็มี5 หัวแล้วนอกจาก5 หัวนะมือเนี่ยมี10 มือโอเคไหมแล้วใน10 มือเนี่ยถือของทั้งหมด8 ชิ้นพอถือของเสร็จปุ๊บทั้งหมดทั้งตัวท่านเนี่ยต้องนั่งอยู่บนสิงโตอีกออฟปั้นได้ไหม โจทย์แรกมาก็ยากเลยคลิปเนี้ยอาจจะดูเหมือนว่าเราแค่มานั่งคุยกันหน้าโต๊ะใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเราทำงานนี้มาเป็นเดือน2 เดือนเราจะเล่าย้อนไปว่าเราทำอะไรมาบ้างซึ่งเยอะมากๆเยอะมากนะครับเอาจากตัวนี้ก่อนแล้วกันโอเคเพราะว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกสุดเลยเนี่ยผมก็ดูรูปช้างแบบช้างจริงๆแล้วผมก็ขึ้นโมเดลนี่คือลายซีบัตเหรอซีบัตเหมือนปั้นดินนะครับผมก็ดึงโมเดลให้มันเป็นรูปช้างตามที่เล็บที่ผมดูคิดแค่นี้แหละหมวกประมาณนี้มั้งเนี่ยเป็นเหมือนเจดีใช่ไหมผมก็ประมาณนั้น มันง่ายกว่าปั้นดินจริงๆอีกเนอะง่ายกว่าเพราะว่ามีคอนโทรล Z นะใช่แต่ความรู้สึกฟีลลิ่งเหมือนปั้นดินจริงๆเลยเฮ้ยนี่คุณดูเล็บเยอะมากเลยนะเนี่ยนี่3 เล็บแล้วเยอะมากนี่เท้าคนก็คือใช่เท้าก็คือเท้าคนผมก็ปั้นตามง่ายก็
คุณเคยสอนผมเรื่องนี้ผมจำได้ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เรียกว่า realistic ใช่ realistic style อืม ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เหมือนรูปภาพมากที่สุดแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อ๋อ นี่คุณดูสิงโตทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยเหรอเนี่ย ดูหมดอะ ครับแต่ตรงขนนี่แหละจะยากเพราะว่าเราไม่สามารถทำทีละเส้นได้นี่ครับมือคน โหนี่มันไม่ใช่แคทเลยอะสิ่งเนี้ยสิ่งนี้มันไม่ใช่แคทเลยอะ ในมือละก็วางโอ้เฮ้ยแล้วอ๋อแล้วคุณใส่กระดูกเข้าไปในนิ้วใช่ป่ะอ๋อไม่อันนี้สิแบบดัดเอาเลยโหเจ๋งว่ะเรียบร้อยต่อไปก็ไอเทมต่างๆนะครับไอเทมค้อนเป็นอะไรเงี้ยก็คือปั้นเอาแบบออร์แกนิกเชฟเลยเสร็จแล้วสวยงามมากอันนี้คือเทคนิคการปั้นอยากให้พี่วัดมาพูดถึงเทคนิคการพิมพ์ของตัวนี้หน่อยเทคนิคการพิมพ์ของตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือเราต้องแยกชิ้นส่วนก่อนเพราะว่ามันมีโอเวอร์แฮงที่เยอะมากเพราะว่ามีหัวมีงามีงวงและมือต่างๆที่ยื่นออกมาเนี่ยทั้งหมดเนี้ยมันทำให้หัวและตัวเนี่ยและสิงโตเนี่ยมันไม่สามารถเป็นชิ้นเดียวกันได้เลยไม่ว่าจะวายยังไงมันก็พิมพ์มันก็ปริ้นเฟลมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้เราต้องแบ่งเป็น3ชิ้นในที่นี้ในวันนั้นนะที่พิมพ์สีเนื้อมันหมดพอดี เราก็เลยกลายเป็นว่าสีเนื้อพิมพ์แค่ตัวหัวขาวตัวส้มสิงโตขาวอันเนี้ยว่าพิมพ์ยากแล้วแต่สิ่งที่ยากกว่าคือไอเทมต่างๆในมือของเขานะครับเพราะว่า FDM เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ไม่สามารถพิมพ์ได้เล็กละเอียดมากแต่ละชิ้นน่ะมันเลยไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ในส่วน FDM จะเห็นเส้นๆแล้วก็ซัพพอร์ตที่มันไม่ละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วก็จะเห็นได้ว่าอันนี้คอนก็เป็นเรซินแล้วนะตอนนั้นเพิ่งได้เครื่องพิมพ์เรซินมาใหม่ไงเราเลยอยากเอาแค่ไฟล์คอนของออฟเนี่ยแล้วพิมพ์ดูว่าถ้าเป็นเรซินเนี่ยมันจะละเอียดมากกว่าคอน FDM แค่ไหนวะเลยเอามาพิมพ์เทียบกันในขณะที่พิมพ์ FDM พอเวลาเราพิมพ์ Organic Shape มันจะเริ่มเป็นปัญหาละเพราะว่า Organic Shape ต่างๆเวลาพิมพ์เนี่ยมันจะมีการย้วยค่อนข้างเยอะเลยซึ่ง FDM เนี่ยมันทำได้ไม่ดีอะไรที่เป็น Overhang หรือโค้งจัดมันจะสูญเสียดีเทลไปมันเลยทำให้เราจะเห็นจากตัวสิงโตนี้ได้ตัวสิงโตเนี่ยเราพิมพ์หน้านี้นะเราพิมพ์แนวนี้สิงโตมันพิมพ์ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ตรงตัวสิงโตมันเลยจะย้วยอันนี้ผมใส่ซัพพอร์ตเต็มที่แล้วนะเนี่ยขนาดใส่ซัพพอร์ตแล้วมันก็ยังย้วยอย่างนี้อยู่คือเพราะมันชันมากๆมันชันเกินใช่แล้วพอพิมพ์อันนี้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทำไมถึงต้องทำอันใหม่เพิ่มอันนี้ไม่พอใจตรงไหนโอเคถ้าเกิดเอาไว้บูชาเองผมอาจจะพอใจแล้วก็ได้นะแต่ว่าผมดันมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราออกแบบแล้วมันคงจะดีถ้าเราสามารถจะปริ้นขายให้ผู้ชมทางบ้านไปบูชาได้ด้วยถ้าผมจะปริ้นอันเนี้ยผมอายผมรู้แก่ใจว่า มันทำได้ดีกว่านี้ผมรู้แก่ใจว่ามันทำได้ดีกว่านี้ผมก็เลยแบบอันนี้อาจจะยังไม่พอใจหลังจากที่ออฟออกแบบแล้วก็ปริ้นองค์นี้ออกมาปุ๊บผมก็เลยบูชาองค์นี้แหละองค์ที่ผมปริ้นเองนี่แหละผมก็บอกกับท่านว่าถ้าท่านอยากให้ผมบูชาต่อไปเนี่ยไหนๆท่านก็มีสกิลมากมายแล้วเนี่ยมีตั้ง10 มือเนี่ยท่านเก่งขนาดนี้ท่านช่วยมอบสกิลการออกแบบแคทให้ผมหน่อยได้ไหมคือผมเนี่ยติดปัญหาการออกแบบแคทไม่รู้สมองมันเป็นอะไรทำไมมันถึงออกแบบแล้วมันไม่ลื่นถ้าท่านทำให้ผมแตกฉานเรื่องนี้ได้ผมจะบูชาท่านต่อเสร็จปุ๊บเว้ยผมว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยาผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของมูหรอกพอผมตั้งจิตอธิษฐานโอ้ไหว้จะดิบดีใช่ปะกลายเป็นว่าทุกครั้งที่ผมเดินผ่านท่านผมจะนึกถึงไอ้สิ่งที่ตัวเองขอแล้วพอผมนึกถึงสิ่งที่ตัวเองขอผมก็เปิด YouTube แล้วผมก็เรียนแคทเว้ยถ้าผมก็เรียนแล้วผมก็เหมือนกับเข้าใจมันมากขึ้นรู้ตัวอีกทีนึงกลายเป็นว่าตอนนี้ผมได้สกิลแคทมาละเป็นอานิสงส์ของท่านเหรอผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่ารู้แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วกลายเป็นว่าตายละเราบอกท่านแล้วด้วยว่าเราจะบูชางั้นบูชาต่อเลยแล้วกันไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วออฟออกแบบให้ผมอีกรอบดิ เอาเวอร์ชันที่มันแบบมันวิจิตรมากขึ้นกว่านี้อีกบวกกับความที่ว่าตอนเนี้ยทาง Formlabs เขาได้อัปเกรดเป็นฟาร์มให้ผมแล้วก็ขอบคุณ Formlabs นะครับที่ทำให้ผมได้มีปริ้นฟาร์มForm 4 ที่บ้านจึงเป็นสาเหตุที่ผมสามารถที่จะพัฒนาโมเดลเนี้ยมาเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเป็นเวอร์ชั่นเรซินได้แล้ว
นะครับจากอันนี้มาเป็นอันนี้เนี่ยผ่านมาอีก15เวอร์ชันครับออฟ เพราะฉะนั้นหน้าที่การออกแบบของผมที่จะโชว์ประสิทธิภาพเครื่องพิมพ์เรซินที่มันละเอียดกว่านี้10 เท่า10 เท่าเนี่ยผมก็ต้องออกแบบโมเดลให้ละเอียดขึ้น10 เท่าใช่ จึงเป็นที่มาว่าโมเดลนี้ละเอียดว้าเพื่อโชว์ศักยภาพของเครื่องพิมพ์โอ้โหสุดยอดพอการที่ผมจะต้องออกแบบละเอียดขึ้น10 เท่าเนี่ยเทคนิคการออกแบบก็ต้องเปลี่ยนไปแล้วคุณออกแบบยังไงมันถึงไม่เหมือนเดิมเรามาดูกันนะครับโอเคครับต่างลิบลับอันนี้คือเอาโมเดลเดิมมาลอกเหรอทาบผมไม่ได้ใช้เมาส์ปากกาเลยทำให้มันเป็นเหลี่ยมๆทั้งหมดใช่อันนี้เป็นความตั้งใจของศิลปินให้มันเป็นเหลี่ยมมันเรียกว่า hard surface อธิบายที่ hard surface เลยเทคนิคนี้ใช่ไหมใช่ต้นไม้เป็น organic shape หมวกกันน็อกเป็น hard surface โอเคมันจะมีความเป็นเลขาคณิตมากกว่าแล้วการที่จะวาดเส้นตรงหรือว่าวงกลมให้กลมมากๆใช้เมาส์ปากกาทำไม่ได้ผมต้องใช้เวกเตอร์มันถึงจะเป๊ะมันถึงจะเป็นทรงเลขาคณิตมากกว่านี่อันนี้กระดูกของจริงเห็นปะเห็นเมื่อกี้เห็นดัดงคืองวงทุกวงมีกระดูกหมดเลยผมเพิ่งมาได้เห็นเบื้องหลังของออฟพร้อมทุกคนเลยนะเนี่ยเฮ้ยนี่เล็บเชือกก็มีสุดว่ะนี่ใช่เสร็จแล้วต่อไปก็ขาแล้วก็สิงโตนะครับเนี่ยผมขึ้นจากสี่เหลี่ยมแล้วก็ลากดึงเก่งการเป็นศิลปินได้นี่มันต้องใช้อุปกรณ์เก่งอ่ะแต่ว่าผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรียลลิสติกสไตล์คือเนี่ยยังเห็นว่าสิงโตในรูปบนหน้าจอเนี่ยแต่ผมก็ปั้นไม่ได้เหมือนมันขนาดนั้นผมต้องครีเอทีฟของมันให้มันมีสไตล์ไม่ให้มันเป็นออร์แกนิกเชฟแบบอันที่แล้วคือถึงแม้ว่าเราจะได้แบบที่เราชอบแล้วนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะมีปัญหาตอนการพิมพ์มันทำให้เราต้องแก้แบบให้เฟรนลี่ต่อการพิมพ์ด้วยนี่คือความยากครับ ก็จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมสิงโตเวอร์ชันนี้ถึงเป็นขนแหลมๆนี่เวอร์ชันสิงโตเวอร์ชันนี้ขนแหลมเท่มากเพียงแต่ว่ามันพิมพ์แล้วมันซัพพอร์ตมันแกะยากมากเลยอันเนี้ยมันเลยเป็นปัญหาสำหรับคนที่เขาจะพิมพ์ไงพิมพ์ยังไงน่าจะอย่างนี้นะน่าจะอย่างนี้คือมันต้องมีซัพพอร์ตมาเกาะตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยไม่มีปัญหาหรอกซัพพอร์ตข้างล่างเนี้ยแต่ว่าตรงปลายผมเนี่ยที่มันลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยมันก็ต้องมีซัพพอร์ตด้วยไม่งั้นมันจะพิมพ์ขึ้นมาจากกลางอากาศไม่ได้มันจึงกลายเป็นว่าซัพพอร์ตเนี่ยบางทีมันต้องเลี้ยวขึ้นมาแล้วก็มาช่วยซัพพอร์ตไอ้ขนแหลมๆนี่หรือบางทีต้องมีซัพพอร์ตที่เกาะอยู่บนหลังสิงโตเนี่ยเพื่อขึ้นมาซัพพอร์ตขนแหลมๆของมันทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปได้มันทำได้ไม่งั้นจะพิมพ์ออกมาได้ยังไงเพียงแต่ว่ามันเสียเวลา process เยอะมากในการที่จะค่อยๆตัดซัพพอร์ตต่างๆเล็กๆน้อยๆออกเนี่ยจะว่าไปพอมานั่งมองดูยังเห็นซัพพอร์ตที่ไม่สวยงามอยู่เหลืออยู่บ้างเลยเพราะมันแกะยากเกินอันนี้จึงเป็นสาเหตุที่ทำไมสิงโตเวอร์ชั่นล่าสุดมันถึงลู่ลมขนมันลู่ลมมากขึ้น เป็นสิงโตแอโร่มากขึ้นก็คลิปนี้มีทั้ง2ส่วนในการออกแบบเนาะของผมเรียกว่าออกแบบอะไรวะของคนเนี่ยเรียกว่าออกแบบถ้าเกิดเป็น manufacturing นะเขาจะเรียกว่าออกแบบ CAD ส่วนของผมเนี่ยเขาจะเรียกว่า CAM ข้อแตกต่างก็คือ CAD เนี่ยเขาเรียกว่า Computer Aided Design คุณจะอยู่ฝั่งดีไซน์ส่วนผมอยู่ฝั่ง CAM Computer Aided Manufacturing อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนออกแบบ CAD และ CAM มาทำงานด้วยกันครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยแต่ว่าถามว่าออกแบบ CAD 100% ไหมคำตอบคือไม่เพราะว่าออกแบบมาจากแบ็คกราวด์ของ Blender ซึ่งมันเป็นการปั้นที่มันไม่ใช่ native CAD 100%มันไม่ใช่แบบว่าผมสามารถถามออฟได้ว่าเฮ้ยออฟไอ้จมูกสิงโตนี่มันกี่ไมครอนวะอะไรเงี้ยบางทีอาจจะตอบไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เริ่มมาจากดิเมนชันนั้นอันนึงที่ต้องพูดเรื่องนี้เลยก็คือว่าพอเวลามันมาใช้งานจริงปุ๊บอะบางจังหวะเนี่ยซัพพอร์ตมันใส่ไม่ได้มันจึงเป็นสาเหตุที่เวอร์ชั่นล่าสุดเนี้ยมีส่วนพิเศษมากก็คือมือของท่านเนี่ยสามารถถอดได้ให้ดูเวอร์ชันก่อนว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้นคือพอเวลาเราพิมพ์ตัวบอดี้เปล่าๆในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ใต้มือขององค์พระพิฆเนศจะมีซัพพอร์ตที่แกะยากมากอยู่ข้างล่าง
มันเป็นดีเทลที่แบบมองไกลๆถามว่าเห็นไหมก็ไม่เห็นหรอก แต่ว่าพอมาตั้งใจมองไกลๆแล้วมันรู้สึกไม่ดีอ่ะ มันตัดซัพพอร์ตยาก มันอยู่ในที่ที่แคบมากแม้แต่ใบคัตเตอร์ที่ผมมีเล็กที่สุดเนี่ยผมยังแทงเข้าไปจะแกะซัพพอร์ตลำบากมากจึงเป็นสาเหตุที่ผมคุยเอาว่าเฮ้ยเราตัดมือออกได้ไหมเราประกอบที่หลังได้ไหม แยกพิมพ์ออฟก็เลยลองตัดให้ผมดูแล้วพอเวลาผมมาลองใส่เนี่ยผลปรากฏว่ามันใส่ไม่ได้มันแน่นไปสิ่งที่ออฟไม่เคยทำและกำลังทำในครั้งนี้เขาเรียกว่า assembly ก็คือการประกอบ2ชิ้นเข้าด้วยกันเราต้องจูนให้มันเป๊ะมากๆแล้วด้วยความที่ออฟไม่เคยออกแบบชิ้นส่วนที่มันเข้ากันด้วยวัสดุนี้ด้วยเครื่องพิมพ์นี้มาก่อนเนี่ยมันเลยเป็นไปไม่ได้เลยแหละที่จะออกแบบครั้งแรกแล้วให้มันเสียบเข้าได้เลยผมก็เลยเอาความรู้มาจากการจูนเครื่องพิมพ์สามมิติของผมอย่างยาวนานมาใช้ในโปรเจกต์ครั้งนี้โดยการบอกออฟว่าเฮ้ยถ้างั้นเราต้องออกแบบอุปกรณ์ทดสอบกันนั่นแหละก็เลยออกแบบเป็นชิ้นนี้ครับชิ้นนี้คือ test print ที่แต่ละรูเนี่ยผมจะบอกให้ออฟออกแบบให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงเล็กเล็กลงใช่เพราะว่าตอนใส่แขนนะมันแน่นใช่ไหมผมก็ต้องเทสฝั่งตัวผู้เนี่ยให้เล็กลงนิดนึงมาทั้งหมด8อันแล้วก็ให้มาเทสใส่ดูว่าอันไหนมันฟิลดีสุดมันไม่หลวมเกินไปไม่แน่นเกินไปใช่เราถึงจะได้ค่าที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียบแล้วมันได้มันไม่หล่นแล้วพอเราได้ค่านี้ปุ๊บเราก็เลยเอาเซตติ้งเนี้ยโยนมันเข้าไปในโมเดลแล้วทำเวอร์ชันใหม่ออกมาจึงเป็นสาเหตุที่เวอร์ชันล่าสุดเนี้ยมือของท่านเนี่ยถอดประกอบได้เสร็จแล้วครับองค์เนี้ยที่ออกแบบมาเป็นองค์ที่ขี่อยู่บนสิงโตใช่ไหมโดยปางทั่วไปเนี่ยที่คนอื่นเขาออกแบบกันเนี่ยเขาจะขี่สิงโตอยู่ด้านข้างที่ออฟดูเรฟเฟอเรนซ์มาก็ด้านข้างทั้งหมดเลยถูกปะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่รู้ว่าจะวาดยังไงเว้ยส่วนใหญ่มันจะเป็น 2.5D ใช่ศิลปะส่วนใหญ่ที่เป็นขององค์พระพิฆเนศที่เราเห็นปางเนี่ยจะเป็น 2.5D จึงเป็นสาเหตุที่เราจะเห็นเขานั่งด้านข้างเพราะว่าศิลปินเขาคงไม่รู้ว่าจะนั่งบนสิงโตยังไงให้รู้เป็นสิงโตเป็นที่มาว่าออฟทำให้ผมประหลาดใจมากออกแบบให้ดู2แบบเลยจะนั่งด้านข้างก็ได้ จะนั่งคอมก็ได้มีให้เลือก2แบบเลยแล้วผมเฮ้ยมันเจ๋งมากเพราะว่านี่อาจจะเป็นไปได้ว่าเราเป็นแก๊งศิลปินแรกของโลกที่ทำปางนี้เวอร์ชั่นนั่งคอมหรอเชี่ยใช่ไหมมันไม่เคยเห็นถ้าคนดูเคยเห็นแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกนะเพราะว่าเราก็ไม่เคยเห็นเราก็ไม่เคยเห็น อันนี้คือดีเทลที่1บอกไปแล้วก็คือนั่งคอมโหนี่เท่มากดีเทลที่2นะครับเรซินเนี่ยมันต้องเจาะรู FDM เนี่ยมันไม่ต้องเจาะรูเพราะว่ามันสามารถที่จะเลือกอินฟิลได้เพื่อประหยัดพลาสติกในการพิมพ์แต่ว่าเรซินเนี่ยไม่สามารถเลือกอินฟิลได้คือพอพิมพ์ปุ๊บทั้งชิ้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยเรซินเลยก็คือเปลืองมากก็คือข้างในตันเลยข้างในตันเลยนี่คือสาเหตุที่คนที่ทำแคมแบบผมเนี่ยผมต้องไปเจาะรูเรียกว่าทำให้โมเดลนี้กลวงก่อนเราจึงจะเห็นจากโมเดลสิงโตอันนี้ได้เป็นตัวอย่างว่าผมมีรูตรงนี้แอบใส่รูเอาไว้เพื่อตอนที่เวลาพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยเรซินมันจะได้หยดออกจากรูนี้ได้และสิ่งนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าผมใช้พิมพ์แบบตันนะแป๊บเดียวผมมึงหมดละวิธีการแก้คือทำให้มันกลวงแล้วก็ใช้เรซินอย่างประหยัดนะครับนี่คือหมดละเทคนิคของการพิมพ์เรซ ผมว่าเราต้องแก้กล้วยหมดหมดแล้วครับในส่วนของเทคนิคการพิมพ์เรซินวันนี้ขอจบไปตรงนี้แล้วกันว่าผมกับออฟใช้เวลา2เดือนเนี่ยในการออกแบบแล้วก็ช่วยกันพิมพ์โมเดลนี้ขึ้นมาฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับเพราะว่าในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะพาทุกคนไปปลุกเสกกันตอนนี้นะท่านอยู่ในภาวะของอาร์ตทอยวิธีสร้างวิธีเดียวกับอาร์ตทอยเลยอาร์ตทอยก็สร้างแบบนี้แหละเพียงแต่ว่าความตั้งใจผมไม่ได้จะทำเป็นอาร์ตทอยผมตั้งใจทำให้สิ่งนี้มีพลังงานเพิ่มพลังให้กับ ท่านและท่านจะแปลงร่างจากอาร์ตทอยเป็นสิ่งที่บูชาได้พี่บอสสายมูใช่ไหมเลยเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปด้วยอินเสิร์ตสวยๆจากผลงานของผมแล้วกันนะครับแล้วเจอกัน